วัสดีครับผมนายวรทัศน์เชื้อชุ่มจากกลุ่ม Power Rangers ครับคลิปนี้จะวิจารณ์บทความเรื่องกฎหมายพระราชบัญญัติข้อบังคับนโยบายความปลอดภัยองค์กรธุรกิจที่กลุ่มมีจริงได้นำเสนอตามคลิปนี้เลยครับกลุ่มมีจริงได้พูดถึงกฎหมายลิขสิทธิ์ฉบับใหม่ที่มีผลบังคับใช้ 4 สิงหาคม พ.ศ. 2558 กลุ่มมีจริงได้หยิบยกเรื่องใกล้ตัวมาทั้ง LINE Facebook หรือ YouTube ทั้งภาพและวิดีโอล้วนมีลิขสิทธิ์หากแชร์โดยไม่รู้กฎหมายลิขสิทธิ์อาจโดนลงโทษตามกฎหมายได้ครับในเรื่องนี้ผมว่ายังมีคนไม่รู้กฎหมายอยู่จำนวนมากบางทีทำไปโดยไม่รู้ว่าผิดในเรื่องนี้จึงน่าสนใจอย่างยิ่งครับต่อมาได้พูดถึงข่าวที่ปรึกษาสมาคมผู้ดูแลเว็บไทยและที่ปรึกษาด้านกฎหมายกล่าวถึงกฎหมายลิขสิทธิ์และคนทำเว็บต้องระวังยกตัวอย่างว่าหากรูปใน Facebook ถูกก๊อปปี้ไปใช้ในเชิงพาณิชย์ในทางกฎหมายทั้งเราถ่ายเองหรือจ้างคนอื่นถ่ายหรือภาพนั้นเป็นลิขสิทธิ์ของเราปัญหาเหล่านี้ผู้เป็นศิลปินดาราต้องระวังเป็นพิเศษหากถูกคนอื่นเอาไปทำหรือดัดแปลงโดยไม่ให้เครดิตและนำไปไว้ในเว็บของตนหรือแชร์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กโดยไม่อ้างอิงเจ้าของตัวจริงที่มีโทษจำคุกไม่เกิน6 เดือนและปรับไม่เกิน 200,000 บาทผมคิดว่าสมควรแก่โทษจำคุกแต่โทษปรับผมรู้สึกว่าหนักเกินไปครับเพราะไม่ถึงขั้นทำให้เจ้าของภาพเสียหายอะไรมากนักแต่ก็ควรทำให้ถูกต้องจะเป็นการดีที่สุดครับต่อมาในเรื่อง Copy เนื้อหามาไว้ในเว็บของตนหรือใน Facebook ของตนถ้าไม่แสวงผลกำไรถือว่าไม่ผิดข้อนี้ก็ยุติธรรมดีครับเพราะแค่บันเทิงและไม่ได้ทำให้เจ้าของเนื้อหาเสียหายและไม่ได้เอาไปทำกำไรแต่ถึงจะไม่ผิดก็ควรให้เครดิตเจ้าของเนื้อหาด้วยครับแต่ในกรณีนิติบุคคลถือว่าไม่ได้แน่นอนครับเพราะถือเป็นการไม่ใช่แค่บันเทิงแต่อาจเป็นการแสวงผลกำไรจึงสมควรผิดครับต่อมาพูดถึงผู้ผลิตรายการทีวีต้องนำคลิป YouTube ไปใช้ต้องเผยชื่อ User YouTube เจ้าของคลิปนั้นเพื่ออ้างอิงและคลิปที่ใช้ได้ต้องเผยแพร่แบบสาธารณะถ้าไม่ใช่สาธารณะถือว่าผิดลิขสิทธิ์ในตัวอย่างนี้เห็นบ่อยครับทุกรายการทีวีต้องเขียนหรือบอกว่าคลิปนี้จากใครเป็นเจ้าของไม่ว่าใครเป็นเจ้าของก็ต้องเอ่ยถึงครับแต่ในการนำเนื้อหาที่บอกว่าเกิดอะไรขึ้นข้อมูลทั่วไปราคาหุ้นพยากรณ์อากาศหรือหนังที่ฉายวันนี้ราคาน้ำมันหรือผลการแข่งขันฟุตบอลกลุ่มมีจริงบอกว่าไม่เป็นลิขสิทธิ์สามารถแชร์หรือใช้งานได้แต่ถ้าเป็นข่าวสัมมนาสัมภาษณ์คอลัมน์ข่าวกลุ่มมีจริงบอกว่าผิดลิขสิทธิ์ผมเห็นด้วยครับเพราะราคาหุ้นพยากรณ์อากาศหรือหนังหรือราคาน้ำมันผลบอลเป็นสิ่งที่ถ้าคนที่ไม่ใช่เจ้าของลิขสิทธิ์นำไปเผยแพร่เจ้าของลิขสิทธิ์เองก็ไม่ได้เสียหายอะไร
โดยเฉพาะการเอาหนังไปเผยแพร่เป็นการดีด้วยซ้ำสำหรับเจ้าของธุรกิจยิ่งเหมือนเป็นการโปรโมทที่ดีเสียอีกครับและในเรื่องที่เผยแพร่แล้วผิดลิขสิทธิ์ทั้งข่าวสัมมนาสัมภาษณ์หรือคอลัมน์ต่างๆผมก็เห็นว่าทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์เสียหายได้โดยที่เห็นชัดๆคือการสัมภาษณ์ถ้าไปเอาผลงานของคนอื่นมาเผยแพร่ยิ่งในสื่อโทรทัศน์เหมือนเป็นการขายสิ่งที่คนอื่นทำครับผมสังเกตเห็นบ่อยคือสัมภาษณ์ดาราจะเห็นไม่ชัดเจนเลยว่ามีหลายช่องหลาย channel มากๆต่อมากลุ่มมีจริงพูดถึงกฎหมายลิขสิทธิ์ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2558 การคุ้มครองข้อมูลการบริหารสิทธิ์และกำหนดข้อยกเว้นการกระทำการละเมิดลิขสิทธิ์และสิทธิ์ของนักแสดง 1. ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเล่ม 132 ตอนที่ 6 วันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2558 มีผลบังคับใช้วันที่ 4 สิงหาคม 2558 เป็นต้นไปคุ้มครองข้อมูลการบริหารสิทธิ์เพื่อส่งเสริมการแพร่งานอันมีลิขสิทธิ์และคุ้มครองสิทธิ์ในข้อมูลที่เจ้าของลิขสิทธิ์ใช้บริหารจัดการสิทธิ์ของตนไม่ให้คนอื่นมาลบหรือเปลี่ยนแปลงโดยมิชอบเช่นการลบข้อมูลเกี่ยวกับชื่อของลิขสิทธิ์ชื่อของผู้สร้างชื่อนักแสดงดังกล่าวถือว่าผิดฐานละเมิดข้อมูลการบริหารสิทธิ์และอีก7ข้อกฎหมายที่กลุ่มมีจริงได้มาชี้แจงเป็นข้อกฎหมายที่ใหม่มากๆผมเห็นด้วยครับที่มีกฎหมายออกมาปกป้องผู้ถูกละเมิดและลงโทษผู้ละเมิดแบบนี้ครับกลุ่มมีจริงพูดถึงบทลงโทษของพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับที่ 2 และ 3 ปี พ.ศ. 2558 1. การลบหรือเปลี่ยนแปลงแก้ไขข้อมูลการบริหารสิทธิถือว่ามีความผิดมีโทษปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 100,000 บาทและถ้ากระทำเพื่อการค้าต้องระวางโทษจำคุก3 เดือนถึง 2 ปีหรือปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 400,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับผมคิดว่าโทษจำคุก2 ปีเป็นโทษหนักเกินไปควรจะจำคุก3 เดือนถึง 1 ปีก็พอครับส่วนโทษอื่นๆเหมาะสมกับความผิดแล้วครับในข้อ 3 เพิ่มโทษการลักลอบบันทึกภาพและเสียงในโรงภาพยนตร์จะอ้างว่าเอาไว้ดูส่วนตัวไม่ได้โดยมีโทษจำคุก6 เดือนถึง 4 ปีหรือปรับตั้งแต่ 100,000 บาทถึง 800,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับข้อนี้ก็เหมือนกันครับในโทษจำคุกมากสุดถึง 4 ปีผมว่าดูหนักเกินไปดูเหมือนไปฆ่าใครตายเลยครับแต่สำหรับโทษปรับผมเห็นด้วยครับหรือควรจะมากกว่านี้ด้วยซ้ำต่อมากลุ่มมีจริงพูดถึงข่าวบก.ปอส.บุกจับ20 บริษัทใช้ซอฟต์แวร์ผิดกฎหมายไม่มีสัญญาอนุญาตในที่นี้มีซอฟต์แวร์ Autodesk Desktop System Microsoft และไทยซอฟต์แวร์ Enterprise โดยรายใหญ่ที่สุดเป็นบริษัทอสังหาริมทรัพย์โดยมีคอม PC 30 เครื่องเอาจริงอย่างนี้ก็ดีนะครับแต่ถ้าจะจับจริงๆคงเป็น100เป็นพันบริษัทเลยครับและกลุ่มมีจริงบอกว่าผลสำรวจของ IPC พบว่า71%ของซอฟต์แวร์ที่ดาวน์โหลดบนเครื่อง PC ในประเทศไทยปี พ.ศ. 2557 เป็นซอฟต์แวร์ที่ไม่มีสัญญาอนุญาต
แต่ผมว่ามากกว่าร้อยละ71อีกครับเหตุผลที่เยอะหลักๆในความคิดผมก็คือซอฟต์แวร์ที่มีสัญญาถูกต้องค่อนข้างราคาแพงมากครับบางโปรแกรมเป็นแสนเป็นล้านเลยนี่จึงเป็นเหตุผลที่คนไทยใช้ของไม่ถูกลิขสิทธิ์ครับทั้งนี้บก.ปอส.กล่าวว่าจะจับกุมอย่างจริงจังถ้าจริงจังจริงคงไม่มีซอฟต์แวร์แบบผิดลิขสิทธิ์เยอะแยะขนาดนี้หรอกครับและบทความทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของปีพ.ศ. 2558ซึ่งเป็นปัจจุบันมากครับเป็นความรู้และน่าสนใจมากเป็นประโยชน์เราจะได้ไม่ทำผิดและเป็นภาระสังคมครับขอจบการวิจารณ์เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ